大家好，昨天啊，我们看了一个泰国本地的电视台关于泰国审计署大楼倒塌的这么一个介绍和报道分析。今天啊，我查了一下这家电视台 Teras TV Original 啊，它是 Teras TV 32频道的一个 YouTube 在线的内容啊，它排名据说在泰国排名第一的新闻社啊，这是他自己说的啊。那么可能很多在泰国生活的朋友啊，泰语也都看不懂啊，我更是一窍不通。我只是看了他 YouTube 里边介绍他是这么说的啊。那么全天24小时啊，会看新闻话题，可以看实时的新闻，并且在 YouTube 上有自己的频道。刚刚啊，他们又播出了一个他们重新建模的泰国审计署大楼的这么一个模型，并且做了更详细的分析。那这个字幕啊，一开始呢，我是采用YouTube 机翻啊，可读性非常差。那后来呢，我采用 Cloud 翻译，然后手工再校对。所谓手工校对啊，其实就是对序号、对时间线，不得让它和人家的口型岔开。那最后呢，我做出来这么一个字幕啊，给大家做一个 React 的视频，大家一块儿我们看一下这家电视台的这个节目，还是很有深度的。ไม่ถล่มอยู่ตึกเดียวนี่คือคำถามที่คนสงสัยกันคุณผู้ชมอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ที่พังถล่มลงมาจะเป็นเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติอันนี้มันคาดการณ์ไม่ได้แต่ตัวอาคารเองนี่สิคุณผู้ชมทั้งเหล็กข้ออ้อยที่พี่น้ำแข็งทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วหรือตัวโครงสร้างและส่วนใดของอาคารที่มันทำให้มันพังถล่มลงมาคุณผู้ชมมาดูกันทีมงานไทยรัฐทีวีเนี่ยทำ Immersive มาให้ดูความสูงของอาคารใน30 ชั้นจุดที่เราจะให้ดูจุดแรกนะคุณผู้ชมคือ Tower Crane ครับ Tower Crane นี่เดี๋ยวจะเห็นหน้าที่กระพริบแดงๆเนี่ยนะคุณผู้ชม Tower Crane เนี่ยเป็นตัวที่ไว้ยึดโครงสร้างของตึกนะครับอันนี้คือสิ่งที่วิศวกรโยธาหลายคนวิเคราะห์ว่านี่หรือเปล่าหนึ่งในสาเหตุคือมันไม่ใช่สาเหตุเดียวแต่หนึ่งในสาเหตุแล้วมันประกอบกันนำมาซึ่งการถล่มหรือเปล่าแล้วก็ยังมีอีกข้อสังเกตหนึ่งคือคุณผู้ชมเดี๋ยวตัวอาคารจะขึ้นมานะนี่ขึ้นมาแล้วดูตรงล่างแดงๆกระพริบนั่นคือเสาของอาคารคนสังเกตว่ามันเล็กไปไหมมันไม่มั่นคงหรือเปล่ามันไม่มีคานรองรับน้ำหนักของส่วนบนหรือเปล่าแล้วพอเกิดแผ่นดินไหวมันเลยเกิดแรงกระชากครับทำให้โครงสร้างด้านบนเนี่ยถล่มลงมาเป็นแพนเค้กคอลลัปส์ที่ทางวิศวกรรมเขาเรียกก็คือถล่มลงมาทับเป็นชั้นจะเป็นแพนเค้กหรือขนมชั้นก็ได้ครับอย่างรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิศักดิ์สอนลำครับท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาวิศวกรรมปัตภีและฐานรากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ม.เกษตรเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องนี่เลยถล่มลงมาแบบนี้ครับมันทำให้มีแค่แห่งเดียวนี่แหละอาคารสตง.แห่งใหม่นี่แหละที่พังถล่มลงมาแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเช่นหนึ่งเลยอาจเป็นเพราะเสาด้านล่างตึกมันมีความสูงชะลูดโอกาสหักก็เลยเยอะครับนี่ท่านมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีปัจจัยที่2คืออาจเกิดการยุบตัวจากด้านบนเมื่อยุบจากด้านบนพังลงมาก็เลยกระแทกต่อลงมาเรื่อยๆครับอย่างที่3คือแกนกลางที่เป็นปล่องลิฟต์อาจโยกไปกระแทกโครงสร้างแล้วยุบตัวลงมาซึ่งอาจารย์สุทธิศักดิ์ยังมองถึง Tower Crane ด้วยที่ยึดโครงสร้างอาคารแล้วพอเกิดแผ่นดินไหวและโดนแรงโยกจนตัวยึดเนี่ยมันหลุดก็อาจไปกระทบโครงสร้างได้ครับส่วนหลังตึกถล่มเนี่ยพบเหล็กเส้นไงคุณผู้ชมเอาละมาถึงวัสดุแล้วนะเหล็กเส้นที่มีโค้ดระบุชนิดการผลิตที่มีคุณสมบัติไม่เหมาะกับการใช้ก่อสร้างอาคารสูงตามหลักวิศวกรรมจนถูกตั้งคำถามว่าเฮ้ยนั่นหมายความว่าการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่มันมีการทุจริตหรือไม่ครับอีกมุมหนึ่งรองศาสตราจารย์อเนกสิริพานิชกรครับที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เผยว่าไอ้เรื่องทุจริตเนี่ยยังตอบไม่ได้จนกว่าจะมีการพิสูจน์จากทีมวิศวกรที่เอาเหล็กมาทดสอบทางกายภาพและเคมีเพื่อยืนยันถึงคุณภาพและความแข็งแรงว่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่าแต่ตามหลักวิศวกรรมแล้วปัจจัยหลักของตึกถล่มมันจะมี4ปัจจัยประกอบกัน1คือการออกแบบ2คือวัสดุที่นำมาใช้3คือกระบวนการก่อสร้างและ4การบำรุงรักษาตัด4ออกไปก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าอาคารสตง.แห่งใหม่มันยังสร้างไม่เสร็จไงดังนั้นยังไม่มีการบำรุงรักษาส่วน3ปัจจัยแรกนี่แหละที่ต้องนำมาพิจารณาครับคุณภาพเหล็กแล้วว่ายังไงอันนี้ก็ต้องไปเทียบกับมาตรฐานอุตสาหกรรม
20กับ24ครับหรือว่ามก20กับมก24หรือว่าเครื่องหมายการค้าสำหรับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วก็ไปดูวิธีการผลิตด้วยนะไอ้เหล็กที่พบเนี่ยคุณผู้ชมมันมีตัวอักษร T ย่อมาจาก thermal หมายถึงเหล็กที่ผลิตด้วยการหลอมมีความแกร่งแต่ต้องตรวจสอบว่ามีการกลึงหรือว่าเปลี่ยนแปลงสภาพด้วยหรือเปล่าโดยวิธีการตรวจสอบโครงสร้างเหล็กเส้นเนี่ยก็จะมี3วิธีแบบนี้คุณผู้ชม1คือตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพราะว่าเหล็กข้ออ้อยจะมีครีบและบั้งแบบก้างครับระยะห่างบั้งก็จะยึดเหนี่ยวกับคอนกรีตได้ดีวิธีที่2คือเอามาชั่งน้ำหนักเพื่อหาน้ำหนักต่อเหล็กความยาวเหล็กซึ่งจะคำนวณได้ว่าใช้ได้มาตรฐานหรือเปล่าและวิธีที่3คือทดสอบด้านเคมีโดยสถาบันเหล็กครับเพื่อตรวจสอบส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างแล้วก็คำนวณว่าเหล็กที่ใช้มันเต็มมาตรฐานหรือเปล่าสุดท้ายด้วยคุณผู้ชมต้องทดสอบด้วยวิธีการดึงให้ขาดตามกำลังดึงของเหล็กขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตอบได้ว่าเหล็กที่นำมาใช้ในอาคารสตง.แห่งใหม่มีมาตรฐานหรือเปล่าแต่ทั้งนี้อาจขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไพรวรรณแสงสุนทรก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมาจับผิดกันครับที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่ามาจับผิดเพื่อความเป็นธรรมเป็นธรรมแก่คนที่เขาตายเป็นธรรมกับเงินภาษีเงินงบประมาณที่สูญไปเป็นผุยผงไปแล้วนั่นน่ะเหล็กครับคุณผู้ชมเหล็กที่ใช้สร้างตึกเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเขาเปิดผลตรวจแล้วเหล็กอาคารสตง.เอามานะครับเซตแรกสุ่มมา28เส้นพบว่าเหล็กข้ออ้อยไม่ได้มาตรฐานอยู่2ไซส์ครับนะซึ่งบริษัทผู้ผลิตเหล็กเนี่ยแม่ถูกปิดไปตั้งแต่ธันวาคมที่ผ่านมาน่ะปีที่แล้วน่ะกระทรวงอุตสาหกรรมครับเพื่อความโปร่งใสพาสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบเข้าสังเกตการณ์นะครับการตรวจสอบคุณภาพของตัวอย่างเหล็กที่เก็บมาจากอาคารสตง.ถล่มนะครับขณะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเอามาตรวจสอบคุณภาพว่ามันเป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่คุณได้ยินหรือเปล่านะครับในทีวีคือมอก.น่ะโดยเหล็กนะครับที่เอามาตรวจสอบนะครับรอบแรกมีทั้งหมด28เส้นใช่ไหมมันมาจาก3บริษัทนะบริษัทไหนบ้างบอกสั้นๆแบบนี้แล้วกันว่าเป็นบริษัทสัญชาติจีน1บริษัทบริษัทร่วมทุนไทยจีน1บริษัทและบริษัทสัญชาติอินเดียอีก1บริษัทเอาเหล็กอะไรมาบ้างเหล็กข้ออ้อยครับเหล็กเส้นกลมครับเหล็กกล้าตีเกลียวหรือที่เรียกว่าสลิงครับนะครับขนาดแตกต่างกันไปคุณผู้ชมดูนะฮะดูที่หน้าจอเนี่ยนะครับถ้านึกภาพไม่ออกนะมันอาจจะไกลตัวคนทั่วไปหน่อยถ้าไม่ใช่ช่างก่อสร้างไม่ใช่โฟร์แมนขั้นตอนการตรวจครับก็จะตรวจสอบค่าทางเคมีของเหล็กหาค่าธาตุองค์ประกอบหลักว่าครบถ้วนหรือเปล่าแล้วก็ตรวจวัดค่าทางกายภาพหรือขนาดของบั้งของเหล็กนะครับรวมถึงทดสอบค่าทางกลนะครับความทนทานของเหล็กมันแข็งแรงตามมาตรฐานหรือเปล่าล่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจสอบนานกว่า4ชั่วโมงครับจนนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ท่านเป็นหัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับออกมาเปิดเผยผลการตรวจเหล็กพบว่ามีเหล็กข้ออ้อยไม่ได้มาตรฐาน2ขนาดด้วยกันนะคือเหล็กข้ออ้อยขนาด20มิลลิเมตรไม่ได้มาตรฐานเพราะอะไรเอาคำง่ายๆคือมันเบาไปเหล็กมันเบาไปอีกขนาดที่ไม่ได้มาตรฐานมันเป็นยังไงนะมันเป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด32มิลลิเมตรครับนะครับตกมาตรฐานแล้วก็ตกก็คือเหมือนสอบตกครับตกมาตรฐานในเรื่องแรงดึงครับซึ่งทั้ง2ตัวอย่างนี้ผลิตจากบริษัทซินเคอร์หยวนสตีลนะครับคุ้นนะชื่อสัญชาติจีนไงแต่มีโรงงานในไทยไงแล้วที่สำคัญบริษัทนี้นะดอมอาจจะเคยได้ยินข่าวเมื่อธันวาคมถูกสั่งปิดดอมถึงว่าส่วนตัวอย่างเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานน่ะถูกนำมาใช้ในงานก่อสร้างตึกสตง.ก่อนถูกสั่งปิดหรือเปล่านางสาวธิติพัฒน์นะครับบอกว่าตึกสตง.ก่อสร้างมาแล้วเกือบ5ปีน่ะสภาพของเหล็กเชื่อว่าเป็นเหล็กก่อนที่จะสั่งปิดโรงงานนะครับประมาณสัก4เดือนครับลองฟังท่านฮะ เหล็กไซส์20มิลนะคะตกในเรื่องของมวลต่อเมตรหรือว่าภาษาง่ายๆเรียกว่าเป็นเหล็กเบาไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะแล้วก็ไซส์32นะคะก็ตกในค่ายิวซึ่งเป็นในเรื่องของแรงดึงนะคะเป็นของบริษัทเดียวกันนะคะเป็นบริษัทที่ถูกปิดไปก่อนหน้านี้ถูกต้องค่ะยังปิดอยู่ค่ะเหล็ก
ที่เราพบในที่เกิดเหตุน่าจะก่อน4 เดือนที่เราสั่งปิดไปค่ะท่านคะอันนี้ล็อตแรกนะคุณผู้ชมนะล็อตแรกที่เอามาตรวจนะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าไปเก็บตัวอย่างเหล็กจากสถานที่เกิดเหตุมาอีกจะเอามาอีกซึ่งการเข้าพื้นที่นะครับโอ้โหก็ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรอันนี้เขาก็ร้องมาบอกเนี่ยแต่ก็ต้องทำให้ตรงไปตรงมาแหละทำเต็มที่คุณผู้ชมครับมาดูบริษัทที่ดอมคุ้นๆเมื่อกี้หน่อยเด็กซินเคอร์หยวนสตีลเนี่ยนะครับบริษัทตั้งอยู่บ้านค่ายระยองนะครับเป็นผู้ผลิตทั้งเหล็กเส้นเหล็กลวดแล้วก็เหล็กแผ่นรายใหญ่ของจีนที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อนกระทั่งกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับเกิดเหตุระเบิดนะครับจากการรั่วไหลของถังก๊าซ LPG ขนาดใหญ่จำได้ไหม100,000 ลิตร100,000 ลิตรแล้วมีคนเจ็บทำให้กรมโรงงานไปตรวจสอบพบว่ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยครับแล้วพอเก็บตัวอย่างเหล็กนะครับในโรงงานมาตรวจก็พบว่าเหล็กนะครับบางรายการตกค่าโบรอนนะครับแล้วก็ยึดอายัดเหล็กที่ไม่ได้มาตรฐานไว้ 2,441 ตันมูลค่าเกือบ50 ล้านบาทครับแล้วสั่งปิดโรงงานตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้หลังจากนี้ครับเจ้าหน้าที่จากกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับจะลงพื้นที่ไปที่บริษัทนี้อีกไปตรวจสอบว่าลักลอบเปล่าไอ้ที่ปิดปิดจริงหรือเปล่าปิดรั้วแต่ข้างในทำหรือเปล่าแล้วของกลางที่ถูกอายัดไปที่โรงงานครบไหมนะครับมียักมีย้ายมีถ่ายมีเทหรือเปล่าถ้าพบการกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีครับพี่เบิร์ดนึกถึงตั้งแต่วันแรกเลยที่มันถล่มแล้วน้ำแข็งได้โฟนอินดร.เออดีตนายกสภาวิศวกรที่บอกว่าอันเนี้ยตึกนี้มันแปลกมันผิดปกติที่มันถล่มมาเพราะเราก็เข้าใจว่าอ้าวก็เนี่ยตึกก่อสร้างมันยังไม่แข็งแรงแล้วพอเกิดแผ่นดินไหวมันก็พังถล่มขึ้นมาคุณผู้ชมพอฟังรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันมีอะไรมากไปกว่านั้นไงวัสดุที่ใช้อันนี้มันเป็นหนึ่งในสาเหตุเมื่อกี้ที่ดอมพูดไปใช่ไหมแต่มีอินฟลูในแวดวงเรื่องการก่อสร้างในราคาเห็นหน้าบางคนบอกโอ้ยร้องอ๋อเลยคนนี้ดร.พงธรธาราชัยป๋าใช่ก็เนี่ยคือเขาบอกเลยนะให้ความเห็นเลยประเด็นที่บอกว่าเหล็กจีนมีคุณภาพความแข็งแรงสู้เหล็กประเทศอื่นไม่ได้คุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเหล็กมันยืดหยุ่นได้ไม่ได้แตกต่างกันหรอกมันขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ส่วนที่ไทยรับเหล็กจากจีนมาเพราะว่าเหล็กจีนราคาถูกกว่าจีนผลิตเหล็กเกินความต้องการก็เลยต้องเร่งระบายออกนอกประเทศแล้วสิ่งที่บอกว่าแผ่นดินไหวก็เลยทำให้ตึกถล่มความคิดนี้เนี่ยอยากให้ตัดทิ้งไปเลยนะเนื่องจากตึกอื่นที่ก่อสร้างอยู่มันถล่มไหมล่ะถึงบอกไงว่าทำไมมีอยู่ตึกเดียวอันนี้ค่ะทางด้านดร.พงธรบอกว่าต้องไปดูการออกแบบหรือว่าการก่อสร้างว่ามันเป็นยังไงรวมถึงการเลือกใช้วัสดุว่ามันเป็นไปตามการออกแบบเลือกใช้วัสดุที่มีมาตรฐานไหมแล้วก็จากการที่ดูคลิปเหตุการณ์เป็นไปได้สูงนะว่าเสาด้านล่างมีการหักทำให้ตึกพังถล่มในแนวดิ่งลงมาเขาบอกว่าลักษณะคุณผู้ชมนึกภาพเหมือนขาไก่คือตัวตึกด้านล่างเล็กแต่ว่าด้านบนใหญ่เวลาโยกด้านล่างของตึกมันก็ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ไหวไงมันก็เลยคลื่นลงมาหมดเนี่ยเสาขาไก่ตึกเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวที่ผมดูคลิปมาเนี่ยมันมีอยู่ความไปได้สูงว่ามันจะหักจากที่ขามันตึกลักษณะที่พังพับลงมาอย่างเงี้ยมันมีความพังเป็นไปได้อยู่2แบบด้วยกันก็คือโดนเครื่องบินชนหรือเสาข้างบนหักแล้วน้ำหนักข้างบนเนี่ยมันกดทับลงมามันก็เลยพับลงมาใช่ไหมมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกับที่เราดูตึกกวนเทรดที่มันโดนเครื่องบินชนเปี้ยงแล้วมันก็พับลงมาเพราะน้ำหนักข้างบนมันก็ทิ้งลงมาหรือสาเหตุอีกแบบนึงก็คือขามันหักมันบิดแล้วขามันหักเปี้ยงไอ้ข้างบนก็หักตามเปี้ยงก็พับลงมาเหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ยค่ะก็ทางดร.พงธรก็ย้ำนะว่าอันเนี้ยมันคือข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะแต่สาเหตุที่แท้จริงมันต้องตรวจสอบโดยละเอียดจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงแล้วอยากให้ไปดูตั้งแต่การประมูลหน่วยงานของภาครัฐที่หลายครั้งจะเลือกผู้รับเหมาที่ให้ราคาการก่อสร้างต่ำที่สุดอันนี้มันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพของการก่อสร้างนะคะครับและวันนี้ก็เข้าสู่วันที่5ของการค้นหาผู้สูญหายจากอาคารสตง.แห่งใหม่ที่ถล่มแล้วนะคุณผู้ชมคุณกั้งพัชรวรินทร์
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเดี๋ยวจะรอรายงานอยู่ที่ณจุดเกิดเหตุนะแต่ว่าก่อนอื่นไปเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมการช่วยเหลือคือเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะให้ดูค่ะพอเราพูดถึงเรื่องเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋สายโหดเนี่ยคิดอย่างนี้ใช่ไหมมาทวงหนี้เหรอคุณผู้ชมลองดูซิว่าเจ๊เอ๋แกจะทวงหนี้ใครจริงๆหรือเปล่าการที่มึงจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ได้แต่ตราบใดที่มึงยังนอนอยู่ที่บ้านทางขาเปิดพัดลมอยู่มึงจะไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาต่างๆองค์กรต่างๆที่เขาไปช่วยหรือซากช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ตึกถล่มเขาต้องเจอกับอะไรบ้างโสตประสาทความดีของพวกมึงคิดไม่ได้ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์อยู่เฉยๆนอนเฉยๆทำอะไรไม่ได้อยู่เฉยๆบาทสลึงไม่เคยช่วยไม่ต้องพูดวิจารณ์เก่งพักเก่งทำสักอะไรไม่ได้เลยโอ้โหทำแหมพิมพ์เก่งคอมเมนต์เก่งกูไม่ใช่คนดีแต่กูทำอะไรได้มากกว่ามึงเยอะมากทวงหนี้ปะล่ะทวงหนี้ปะล่ะวิจารณ์เก่งสับแหลกเล็กสับแหลกพูดถึงเกรียนคีย์บอร์ดคุณผู้ชมที่วิจารณ์การทำงานของกู้ภัยไงเจ๊ก็เลยออกมาพูดแบบนี้เก็บของขึ้นนะก็กู้ภัยไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากตึกสตง.ถล่มเจ๊บอกว่าเขาก็พูดถึงเกรียนคีย์บอร์ดแหละที่ยังวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกู้ภัยว่าตราบใดที่ยังนอนอยู่ที่บ้านทางขาเปิดพัดลมเปิดแอร์อยู่เนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาองค์กรต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือต้องเจออะไรบ้างญาติของแรงงานที่สูญหายไปเกาะรั้วเกาะกำแพงเฝ้ามองซากอาคารรอคอยความหวังจะรู้สึกยังไงก็เหมือนกับเจ๊เอกก็บอกแหละเสพข่าวดูข่าวได้แต่อย่าวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิการทำหน้าที่ของกู้ภัยอย่าไปแสดงความคิดเห็นที่มันบั่นทอนความรู้สึกอย่าเอาพลังลบมาใส่คุณผู้ชมเพราะว่ากู้ภัยก็ตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่ญาติเขารอคอยอยู่และที่เจ๊เอ๋บอกว่าไม่ใช่คนดีแต่ทำอะไรได้มากกว่าเยอะเพราะว่าเจ๊เอ๋นะอีกบทบาทนึงแกเป็นนักช่วยเหลือสังคมนะแกทำงานมูลนิธิของพี่บุ๋มปนัดดานะองค์กรทำดีนะเจ๊เอ๋ก็เอาแตงโมเต็มคันรถเลยเอาผลไม้ไปแจกให้กับกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ที่สตง.ด้วยนะคะนี่ตอนที่เอาแตงโมไปแจกนะคะ好吧，看完这个视频了啊，其中这个泰语听着有点昏昏欲睡，我是努力的看我自己这个字幕看懂一些东西这里边还是有争议的。当然刚开始说的这个起重机它摇晃带动了建筑的倒塌，我觉得这个是有点开玩笑的你怎么说中间有个核心筒吧，核心筒其实你起重机你10台起重机也把这个楼拉不倒。一个可能我觉得还是确实是根部的问题，就是底部的柱子还有地基。第二个呢是整个建筑的钢材都不达标那这里边爆了一个重要的消息就是中国在泰国投资的一家大型企业叫新科源钢铁是音译，在去年12月份被泰国当局关闭了。那关闭的时候呢就检查出它的钢材不合格，那泰国审计署用的可能是它关闭前4个月的这个钢材，所以呢很不幸就中标了那这里边呢钢材供应商有印度的也有中国的，那么目前来说呢还没有检出印度的钢材呢有大的问题，但是这个新科源的钢材现场抽取的样本呢发现20毫米的和32毫米的螺纹钢都有问题。20毫米的呢整体来说就是重量不够每米长度的重量不够，32毫米的螺纹钢呢是拉伸强度不够所以但是建筑物倒塌我相信不是一个单因素的，不是说砂浆不行钢筋不行，它应该是设计装机整个结构甚至一些辅助支撑都有问题在这里边呢谁起的范围更大，那这个话题呢可能永远也没有人知道。为什么呢？我们就是在质疑泰国呢它可能调查的这个公正性因为这里边有各种各样的政治因素在，所以呢当然我们通过这个泰国电视台可以看到他们还是比较开放的，基本上这些话题只要不涉及到这个皇家的大家都可以比较开放的来谈
那到最后呢，有一个社会工作者啊说，你们不要当键盘侠，你们不要批评那些救援的人。确实是啊，你批评救援的人，你是什么依据呢？那个能不能存活呀？当然，被埋在废墟下的人能不能存活啊，跟好多结构有关啊，好多因素有关。最关键的就是他在大楼倒塌的瞬间，它的位置。而你起伏也好啊，更快的挖也好啊，起到的作用都很微弱了，好吧？那关于泰国审计署大楼这倒塌啊，我这个字幕翻译的，我基本上还是满意的。但是这里边最后啊有几个翻译的问题，他把这个审计署啊，cloud 呢翻译成了赎罪堂，赎罪堂遗址。刚才我看着一愣，后来才发现哦，他是把这个审计署翻译成赎罪堂了。我相信啊，不是 cloud 不认识这个字儿，而是在泰语的发音，它的歧义上可能是有那个意思，他就没有纠正过来，好吧？这就是今天的视频，我也不知道会不会黄标，因为我现在做的是 React 模式啊，引用了泰国这家电视台的视频加了字幕，看能不能通过吧。不能通过的话，我就另做一期。谢谢大家收看，我们下次再见，拜拜。